เจ็บก็พลังของไปเสียไว้อยู่กลางตัวแม่นี่ตัวเราไม่ได้นะไม่ทำอะไรก็เขาเจ็บคำพูดตั้งสองร้านเราไม่ต้องทำอะไร น้องของ อยากทำก็ทำได้ อยากเล่น ในกล้าบ้านทำได้ ชิมไปก่อนนะ น้ำไป พอไปอยากจะสร้างสภาพแก้มันจะทำก็ทำได้ เจ้าของบ้านแบบนี้